여러분 안녕하십니까? สวัสดีครับ 반갑습니다. ทุกท่านครับ 잘 밤새도록 잘 주무셨습니까? กลางคืนนอนหลับสบายไหมครับ 예, 오늘 성경은 창세기 42장을 한번 보도록 하겠습니다. พระคำในเช้าวันนี้จะดูในพระคำปฐมกาลบทที่ 42 นะครับ 41장입니다. ขอโทษนะครับบทที่ 41 นะครับ 25절부터 ตั้งแต่ข้อที่ 25 นะครับ 37절까지 읽도록 하겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่ 25 จนถึงข้อที่ 37 นะครับ 예, 태국어로만 읽도록 하겠습니다. จะอ่านเป็นภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ โยเซฟจึงทูลฟาโรห์ว่าพระสุบินของฟาโรห์มีความหมายอันเดียวกันพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์ทราบสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำโคอ้วนพี7 ตัวนั้นคือ7 ปีและรวงข้าวดี7 รวงนั้นก็คือ7 ปีเป็นความฝันอันเดียวกันโค7 ตัวสู้ผอมน่าเกลียดที่ขึ้นมาภายหลังคือ7 ปีกับรวงข้าว7 รวงรีบและเกรียมเพราะลมตะวันออกนั้นคือ7 ปีที่กันดานอาหารด้วยเป็นจริงอย่างที่ข้าพระบาททูลฟาโรห์คือพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์รู้สิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำจะมีอาหารบริบูรณ์ทั่วประเทศอียิปต์ถึง7 ปีหลังจากนั้นจะบังเกิดการกันดานอาหารอีก7 ปีจนประชาชนจะลืมความอุดมสมบูรณ์ในประเทศอียิปต์เสียการกันดานอาหารจะล้างผลาญแผ่นดินเพราะการกันดานอาหารที่เกิดขึ้นตามมานี้ประชาชนจึงจำความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินไม่ได้ด้วยว่าการกันดานอาหารนั้นรุนแรงนักที่ฟาโรห์สุบิน2 ครั้งนั้นก็หมายว่าสิ่งนั้นพระเจ้าทรงกำหนดไว้แล้วและพระเจ้าทรงให้บังเกิดในเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นขอฟาโรห์เลือกคนที่มีความคิดดีมีปัญญาตั้งให้ดูแลประเทศอียิปต์ขอฟาโรห์ทำดังนี้คือจัดพนักงานไว้ทั่วแผ่นดินและเก็บผล1 ใน 5 ส่วนแห่งอียิปต์ไว้ตลอด7 ปีที่อุดมสมบูรณ์ให้คนเหล่านั้นเก็บอาหารในปีที่อุดมเหล่านั้นซึ่งจะมาถึงนั้นไว้และสะสมข้าวด้วยอำนาจของฟาโรห์ไว้เป็นอาหารในหัวเมืองและให้เขาตุนไว้อาหารนี้จะได้เป็นเสบียงสำรองในแผ่นดินระหว่าง7 ปีที่กันดานอาหารซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศอียิปต์ดังนี้แผ่นดินจะไม่พินาศเสียไปเพราะกันดานอาหารฝ่ายฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงก็เห็นชอบในข้อเสนอนี้ฟาโรห์ตรัสกับบรรดาข้าราชการว่า예, 오늘 새벽에는 어제 이어서 계속 이야기를 하려고 합니다. ครับในเช้าวันนี้จะขอพูดต่อจากเมื่อวานนะครับ 오늘 읽었던 이 성경을 읽어보면 เมื่ออ่านพระคัมภีร์ที่อ่านในวันนี้นะครับ 이제 이게 하나님께서 애굽에 기근을 내려주기 위한 일들이었고요. ก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าได้ให้ความกันดานอาหารในประเทศอียิปต์ 그 일들 앞에 요셉을 세워서 요셉을 치리자로 만드는 과정을 이야기하고 있습니다. แล้วกำลังพูดถึงขั้นตอนที่จะตั้งโยเซฟขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศครับ 저희들이 이제 신앙에 대한 훈련을 받을 때에 ตอนที่เราได้รับการฝึกในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 박옥수 목사님은 자주 이런 말씀을 저희들한테 해주셨습니다. อาจารย์พาร์คออกซูได้พูดอย่างนี้กับเราอยู่บ่อยๆครับ 신앙은 두 단계만 잘하면 된다라고 말씀을 해주셨어요. ได้บอกว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเก่งแค่2 ขั้นตอนก็พอ 신앙은 두 단계를 통해서 하게 되는 거다. เราจะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณโดยผ่านทาง2 ขั้นตอนครับ 첫 번째는 회개고 อย่างแรกคือการกลับใจ 두 번째는 믿음이다. อันที่2คือความเชื่อ 그래서 신앙은 회개와 믿음으로 이루어지는 거라고 이야기를 하셨습니다. เพราะฉะนั้นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณจะเกิดขึ้นด้วย
กลับใจและเชื่อครับ 그러면 이 회개가 뭔가라고 네. 설명을 해주셨어요. แล้วอาจารย์ก็ได้อธิบายว่าการกลับใจใหม่คืออะไร 이 회개는 돌이키는 거죠. การกลับใจคือการกลับครับกลับมา 내가 잘못된 것을 뉘우치고 เราได้รู้สึกผิดในสิ่งที่เราทำผิด 돌이키는 겁니다. แล้วกลับมาครับ 그러면 내가 잘못된 것을 먼저 발견하는 것이 우선이고요. ถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกเลยจะต้องค้นพบในสิ่งที่ตัวเองผิดก่อนครับ 그래서 내가 잘못된 나를 발견하고 나면 หลังจากที่ได้ค้นพบตัวเราที่ผิด 돌이키게 되어져 있습니다. จะทำให้เรากลับมาครับ 내가 잘못한 것을 알면서도 ทั้งที่เรารู้ว่าเราผิด 이게 고쳐지지 않는다면 그것은 정확히 자기의 잘못된 것을 보지 못하기 때문이죠. แล้วยังไม่กลับมาหมายความว่ายังมองไม่เห็นสิ่งที่ผิดของตัวเองอย่างชัดเจนนั่นเอง 어제 ครับ 저녁엔 제가 이제 예배 전에 기도를 했어요. เมื่อคืนนี้ก่อนนมัสการผมได้อธิษฐานครับ 저는 아무 문제 없이 이 기도를 하고 이제 내려왔다고 생각을 했는데 ผมได้คิดว่าผมอธิษฐานไปโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็อธิษฐาน 저녁 때 이제 잠을 자기 전에 잠깐 사역자들끼리 모여 있을 때가 있었습니다. แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยพวกผู้รับใช้เราก็จะมีช่วงเวลาที่เรารวมตัวกันแล้วคุยกันครับ 근데 이제 저녁에 말씀을 전해주셨던 목사님이 이제 이야기를 하시는 거예요. แต่ว่าอาจารย์ที่ได้สอนพระคำเนี่ยก็ได้พูดครับ 김 목사 기도를 스피커 앞에서 하는 경우가 어딨어? นี่อธิษฐานตรงข้างหน้าลำโพงได้ยังไง 제가 그 이야기를 이렇게 듣는데 เมื่อตอนที่ผมฟัง 내가 스피커 앞에서 했나? ผมอธิษฐานตรงกลางตรง 그런데 옆에 있던 이제 우리 ลำโพงเหรอ 동역자 이제 목사님이 แล้วอาจารย์ที่อยู่ข้างๆอีก 목사님 이게 증거입니다 하면서 사진을 찍었더라고요. แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่านี่คือหลักฐานครับแล้วเขาถ่ายรูปไว้ครับ 그러면서 이제 스피커 앞에서 기도를 하게 됐을 때에 문제점이 뭔지를 쭉 지적을 하시는데 แล้วอาจารย์เขาก็พูดว่าเมื่อตอนที่อธิษฐานข้างหน้าลำโพงนั้นจะมีปัญหาอะไร 내가 잘못됐었구나라는 거 이제 보게 되는 거죠. แล้วผมก็ได้เห็นว่าอ๋อผมผิดนั่นเอง 내가 지금까지 잘못했구나. ที่ผ่านมาผมได้ทำผิดนี่เอง 그러면 정확히 자기가 잘못된 것을 알게 되면 เมื่อตอนที่รู้ในสิ่งที่ตัวเองผิดอย่างชัดเจน 그러면 이제 그 다음에는 고쳐져야 안 고쳐져요? งั้นต่อมาจะแก้ได้ไหมครับ 고쳐지죠. ครับได้ครับ 그리고 고쳐지고 나면 이게 이제 바로 회개라는 겁니다. แล้วเมื่อตอนที่แก้นี่คือเรียกว่าการกลับใจใหม่ครับ 우리 신앙에서도 두 단계의 신앙으로 이루어진다라고 목사님 말씀을 하셨습니다. แล้วอาจารย์ก็ได้พูดว่าในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนอย่างแรกคือการกลับใจใหม่ 두 번째는 믿음이라고 말씀하셨습니다. อาจารย์ได้บอกว่าคือความเชื่อครับ 정확한 회개는 내 자신이 어떤 사람인지를 발견할 때 การกลับใจใหม่ที่แท้จริงคือตอนที่เราค้นพบตัวเราอย่างชัดเจน 더 이상 내 생각을 따라가면 안 되겠구나라고 마음을 정하는 거죠. เป็นการตัดสินใจว่าอ๋อถ้าอย่างนี้ฉันไม่ควรที่จะตามจิตใจของฉันอีกต่อไป 어느 날 박옥수 목사님이 이제 저를 부르셨습니다. วันหนึ่งอาจารย์พระอกซูได้เรียกผมไปครับ 저한테 뭐라고 질문을 하셨냐면 แล้วก็ได้ถามผมว่า 김 목사랑 나랑 다른 게 뭔지 알아? อาจารย์คิมสิ่งที่แตกต่างจากฉันคืออะไรรู้ไหม 제가 순간 그 질문을 이렇게 받았을 때 เมื่อตอนที่ผมได้รับคำถามนี้ 목사님하고 저하고 다른 건 너무너무 많죠. สิ่งที่อาจารย์กับผมแตกต่างกันเหรอมีเยอะมากเลยนะ 이 생각이 이제 제 생각 속에 이제 올라왔습니다. มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นในความคิดของผม 여러분 제가 새벽부터 질문을 해서 죄송한데 ผมขอโทษที่ผมถามตั้งแต่เช้าเลยนะครับ 여러분 박옥수 목사님과 여러분의 다른 점이 많을까요? 적을까요? ความแตกต่างระหว่างอาจารย์พาร์คและทุกท่านคิดว่าเยอะหรือน้อยครับ 나는 목사님과 같다라고 생각하는 분 계십니까? ใครที่คิดว่าฉันเหมือนกับอาจารย์มีไหมครับ 박옥수 목사님은 너무 많이 올라갔나요? หรือว่าถ้าเป็นอาจารย์พาร์คซูขึ้นไปเยอะไปหรอครับ 여기 태국이니까
ที่นี่เป็นประเทศไทยใช่ไหมครับ 나는 김학철 목사님이랑 같다 이렇게 생각하는 분 계세요? มีใครที่คิดว่าฉันเหมือนอาจารย์คิมฮักเชิลมีไหมครับ 아니면 김학철 목사님이 나랑은 다른 게 너무 많지 이래 생각합니까? หรือว่าคิดว่าอาจารย์คิมฮักเชิลกับฉันเนี่ยมีสิ่งที่แตกต่างกันเยอะมากเลย 저는 그날 박옥수 목사님이 저한테 질문을 했을 때 뭐라고 대답을 했냐면 วันนั้นที่อาจารย์พักถามกับผมได้ 아니 ตอบว่า 목사님하고 저하고 다른 건 너무너무 많죠. สิ่งที่ผมกับอาจารย์แตกต่างกันก็มีเยอะมากเลยครับ 저, 목사님은 이 하나님 앞에 사는 삶이 있고 จะมีชีวิตที่อาจารย์ใช้ชีวิตต่อหน้าพระเจ้า 뭐 새벽 일찍 일어나서 성경을 보시고 จะตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดและอ่านพระคัมภีร์ 기도하시고 และอธิษฐาน 또 이제 바삐 이제 집회 다니시고 แล้วก็จะไปจัดงานอบรมอย่างยุ่งมากเลยครับ 뭐 한 시간을 허투게 쓰는 적이 거의 없으시거든요. อาจารย์จะไม่เคยได้ใช้ชั่วโมงอย่างสิ้นเปลืองครับ 근데 그런 목사님하고 저하고 비교한다는 것은 정말 말이 안 되는 단어란 말이에요. แต่การที่จะเปรียบเทียบผมกับอาจารย์นั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับ 나는 게으르고 ผมเนี่ยขี้เกียจ 성경도 잘 안 보고 ไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ด้วย 기도도 잘 못하고 อธิษฐานก็ไม่ค่อยเป็น 뭐 이렇게 이제 저하고 너무 비교할 수 없는 분이죠. คือเปรียบเทียบกับผมไม่ค่อยได้เลยครับ 그래서 제가 뭐라고 대답했냐면 ผมก็เลยตอบกลับ 아니 ไปว่า 목사님하고 저하고 너무너무 다른 게 많죠. อ๋อผมกับอาจารย์มีสิ่งที่แตกต่างกันเยอะมากสิครับ 여러분 다른 게 많다라고 생각을 하는 손 들어보세요. ใครที่คิดว่าแตกต่างกันมากยกมือขึ้นหน่อยครับ 아, 예, 많이 손 드셨네요. มีคนยกมือเยอะเลยนะครับ 예, 저하고 똑같습니다. เหมือนที่ผมคิดเลยครับ 예, 그러면 이제 여러분하고 오늘 새벽에는 조금 이야기가 좀 될 수 있습니다. งั้นเช้าวันนี้ผมว่าผมคุยกับทุกท่านรู้เรื่องหน่อยครับ 근데 목사님이 저한테 뭐라고 말씀을 하시냐면 แต่อาจารย์ได้บอกกับผมว่า 김 목사하고 나하고 다른 건 딱 하나밖에 없어. สิ่งที่อาจารย์กิมกับฉันแตกต่างกันมีแค่อย่างเดียว 저 그 말씀을 이렇게 듣는데 ตอนที่ผมฟังครับ 아니, 내 마음에 이해가 안 가는 거예요. ผมไม่เข้าใจครับ 나는 지금 많다라고 생각을 하고 지금까지 살아왔는데 ที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตมาโดยที่คิดว่ามีสิ่งที่แตกต่างเยอะมาก 목사님은 하나밖에 없다는 거예요. แต่อาจารย์บอกว่ามีแค่อย่างเดียวครับ 여러분 박옥수 목사님은 이제 너무 이제 위에 계시니까 두 번째 지금 김학철 목사님하고 여러분 비교하면 ไม่ต้องพูดถึงอาจารย์พาร์คก็ได้ครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับอาจารย์คิมฮักเชิล 나랑 김학철 목사님이랑 다른 건 하나밖에 없다라고 생각하는 손 들어보세요. ใครที่คิดว่าฉันกับอาจารย์คิมแตกต่างกันแค่อย่างเดียวยกมือขึ้นหน่อยครับ 한 분, 두 분. โอ้ยมีคนหนึ่งสองคนครับ 이분은 저하고 대화가 안 될 것 같습니다. สองคนนี้แสดงว่าจะคุยกับผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ 왜냐하면 저는 많다고 생각하는 손에 손을 들었거든요. เพราะผมคิดว่าจะยกมือกันว่าเหมือนกันนะครับ 이제 궁금하면 이제 어떻게 해야 됩니까? ถ้าสงสัยต้องทำยังไงครับ 어제 들었잖아요. 여쭤봐야 된다고. เมื่อวานนี้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมครับ ต้อง 그쵸? ถามถูกไหมครับ 근데 그 하나밖에 없다 하니까 너무 궁금한 거예요. แล้วที่อาจารย์บอกว่ามีแค่อย่างเดียวผมรู้สึกสงสัยมากเลยครับ 그때 목사님이 저한테 이렇게 말씀을 해주셨어요. ตอนนั้นอาจารย์ได้พูดกับผมแบบนี้ครับ 김 목사는 하나님 말씀을 믿지? อาจารย์คิมเชื่อพระคำของพระเจ้าใช่ไหม 그럼요. 하나님 말씀을 믿죠. ครับแน่นอนสิครับผมเชื่อพระคำของพระเจ้าครับ 그러니까 제가 구원도 받았고요. ผมก็เลยได้รับการชำระบาปด้วย 여러분 하나님 말씀 믿으세요? 안 믿으세요? ทุกท่านเชื่อพระคำของพระเจ้าไหมครับ믿습니다. 아, 예, 믿으시죠? ครับเชื่อ 자, ใช่ไหมครับ 하나님 말씀 믿으시는 분 손 들어보세요. ใครที่เชื่อพระคำของพระเจ้ายกมือขึ้นหน่อยครับ 아, 예. 이거보다는 안 믿는 사람 손 들어라 하는 게 더 งั้น 빠르겠네. เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ใครไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าบ้างยกมือขึ้นหน่อยครับ 예, 한 분. 감 예, 믿거든. 저 잘 기억해 두세요. 하나님 말씀인 거 안 ครับ 믿어진답니다. บอกว่าไม่เชื่อพระคำของพระเจ้านะครับมีอยู่คนหนึ่งนะครับ 근데 저는 이제 하나님 말씀인 걸 믿느냐고 물어볼 때, 믿죠. 손 들었어요. คือผมเองก็เหมือนกันครับ ผมเองก็เชื่อพระคำของพระเจ้าครับ ยกมือขึ้นครับ 근데 두 번째 뭐라 하시냐면, และอย่างที่สองสิ่งที่อาจารย์พูดก็คือ 김 목사는 자기 생각도 믿지 그러시는 거예요. แต่อาจารย์คิมเชื่อความคิดของตัวเองด้วยใช่ไหม
아이 그럼요. 사람이 어떻게 말씀만 믿을 수 있습니까? แน่นอนสิครับอาจารย์คนจะเชื่อแต่พระคำได้ยังไงครับ 아니 말씀도 믿고 어떤 때는 생각을 따라가기도 하죠. เชื่อพระคำแต่บางทีก็ติดตามความคิดไปก็มีบ้างครับ 목사님 질문했던 대로 여러분에게 질문하는 겁니다. คือบางทีลองคิดดูนะครับอาจารย์กำลังถามทุกท่านนะครับ 나는 말씀을 믿지만 ฉันเชื่อพระคำด้วย 생각도 믿는 사람 손 들어보세요. แต่เชื่อความคิดด้วยยกมือขึ้นหน่อยครับ 아, 이것도 안 믿는 사람을 더 손들어라 해야 되는 게 빠르겠네요. อันนี้เองนะครับน่าจะต้องถามกลับกันนะครับง่ายกว่านะครับ 아니 당연히 말씀도 믿고 생각도 믿는 거지. ก็ต้องแน่นอนสิก็ต้องเชื่อพระคำด้วยเชื่อความคิดด้วยไม่ใช่เหรอ 근데 박옥수 목사님 저한테 충격적인 이야기를 해주셨어요. แต่อาจารย์พาร์คได้พูดในสิ่งที่ผมรู้สึกช็อกมากเลยครับ 근데 김 목사 แต่อาจารย์คิม 나는 있잖아 ฉันเนี่ยนะ 말씀만 믿는다. เชื่อเพียงแค่พระค 그게 김 목사하고 나하고 다른 유일한 점이야. ำนั่นคือสิ่งที่ฉันกับอาจารย์คิมแตกต่างกันเพียงแค่อย่างเดียว 나는 내 생각을 믿지 않기로 마음을 정한 때가 있어. มันมีช่วงเวลาที่ฉันตัดสินใจว่าจะไม่เชื่อความคิดของฉัน 나는 내 생각을 믿으면 ถ้าฉันเชื่อความคิดของฉัน 반드시 망한다는 사실을 하나님이 내게 보여줬기 때문에 พระเจ้าทรงได้ให้ฉันเห็นอย่างชัดเจนว่าฉันจะพินาศ 나는 그 이후로 หลังจากนั้น 말씀만 믿기로 마음을 정했어. ฉันได้ตัดสินใจว่าจะเชื่อเพียงแค่พระค 그게 김 목사하고 나하고 차이점이야. ำนั่นคือสิ่งที่อาจารย์คิมกับฉันแตกต่างกัน 제가 그 교제를 받은 이후에 หลังจากที่ผมได้รับการสามัคคีธรรมนี้ครับ 많은 사람한테 똑같은 질문을 해봤어요. ได้ลองถามกับคนมากมายในคำถามนี้ที่เหมือนกันนะครับ 때로는 이제 저희 교회 형제 자매들한테도 물어보고 บางทีผมถามกับสมาชิกโบสถ์ 뭐 이런 ผมด้วย 집회를 와서도 이제 제가 이제 물어보고 มาในงานอบรมแบบนี้ก็ถามด้วยครับ 근데 방금도 여러분들이 손을 들었던 것처럼 แต่เหมือนกับที่เมื่อสักครู่นี้ทุกท่านก็ 예, ยกมือครับ 하나님 말씀을 믿죠. ใช่ฉันเองก็เชื่อพระคำของพระเจ้า 근데 누가 말씀만 믿을 수 있겠습니까? จะมีใครล่ะจะเชื่อเพียงแค่พระคำได้ 내 생각도 믿는 거죠. เชื่อความคิดของตัวเองด้วย 저는 그렇게 살아도 되는 줄 알았어요. ผมคิดว่าใช้ชีวิตแบบนี้ก็ไม่เป็นไร 그러니까 이제 그렇게 살아도 되는 줄 알았으니까 ผมเคยคิดว่าใช้ชีวิตแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ 설교도 하고 ก็เลยเทศนาธรรมด้วย 기도도 하고 อธิษฐานด้วย 전도도 하고 เผยแพร่ด้วย 그렇게 하면서도 다 할 수 있었단 말이에요. แล้วก็ได้ทำทุกอย่างครับ 헌금도 하고 ถวายเงินด้วย 또 뭐 있습니까? แล้วก็อะไรครับ 봉사도 하고 ทำงานอาสาด้วย 수양회도 참석하고 เข้าร่วมงานอบรมด้วย 집회도 참석하고 เข้าร่วมงานฟื้นฟูด้วย 다 할 수 있었어요. ทำทุกอย่างเลยครับ 말씀도 믿고 เชื่อพระคำด้วย 생각도 믿으면서. เชื่อความคิดไปด้วยครับ 근데 그것이 잘못됐다라는 생각을 단 한 번도 한 적이 없거든요. แต่ผมไม่เคยคิดสักครั้งเลยครับว่ามันผิด 어느 날 제가 어떤 분한테 질문을 했어요. วันหนึ่งครับผมได้ถามกับคนคนหนึ่งครับ 근데 이 목사님은 저한테 뭐라고 대답하시냐면 แต่อาจารย์ท่านนี้ได้ตอบกับผมว่า 하나님이 당신의 삶을 막 이끌어간 간증을 이래 하시면서 ได้ให้คำพยานที่พระเจ้าได้ทรงจุงนำเขาครับ 하나님이 나도 어떻게 이끌어 오셨냐면 พระเจ้าได้จงนำฉันไปอย่างนี้ 말씀만 믿을 수 있도록 이끌어 오셨다. ได้จงนำให้เชื่อเพียงแค่พระค 제가 그 간증을 두 번째 들은 분이에요. ำเป็นท่านที่ผมฟังคำพยานของเขามา2 ครั้งแล้วครับ 그분 이제 저녁 때 말씀을 전하시는 박희진 목사님이셨어요. นั่นคืออาจารย์พักเยจินที่สอนพระคำในช่วงเย็นครับ 사람이 말씀도 믿고 คนเนี่ยเชื่อพระคำไปด้วย 생각도 믿는 삶을 살면서 แล้วเชื่อความคิดไปด้วย 그것이 아무 문제 없이 그냥 살아가는 거죠. แล้วก็ใช้ชีวิตไปโดยที่ไม่คิดว่าเป็นปัญหาและใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ 자, 우리가 오늘 또 성경을 몇몇 군데만 찾아보겠습니다. ในวันนี้จะหาพระคำอีก
นะครับ 우리가 다 들었던 말씀이고 เป็นพระคำที่เราฟังไปแล้วนะครับ 또 이번 집회도 강사 목사님이 해줬던 말씀 중에 하나가 있습니다. แล้วก็เป็นพระคำหนึ่งที่อาจารย์ที่เป็นผู้บรรยายหลัก 우리 ในครั้งนี้เองก็พูดนะค 사무엘상 รับ 7장을 한번 찾아보겠습니다. เราจะดูใน1ซามูเอลบทที่7นะครับ 사무엘상 7장 1절 2절을 읽어보겠습니다. ใน1ซามูเอลบทที่7ตั้งแต่ข้อที่1และ2นะครับ 읽어보세요. ครับชาวคิริยาตเยราลิมได้มาเชิญหีบแห่งพระเจ้าขึ้นไปถึงเรือนของอาบินาดับซึ่งอยู่บนเนินเขาและเขาทั้งหลายก็ชำระเอเลอาเซอร์บุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อให้ดูแลหีบแห่งพระเจ้านับตั้งแต่วันที่หีบแห่งพระเจ้าอยู่ที่ซิริยาอาริมก็เป็นเวลาช้านานตั้งแต่20ปีและบรรดาพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งสิ้นก็ค่ำครวญถึงพระเจ้า 예, 2절에 보면 우리가 말씀을 들었던 것처럼 ถ้าดูในข้อที่2อย่างที่เราได้ฟังพระคำไปครับ 이 여호와의 개가 아비나답의 집에 20년 동안 있었다라고 기록을 하고 있습니다. ได้บอกว่าหีบแห่งพระเจ้าเนี่ยได้อยู่ที่บ้านของอาบินาดับเนี่ยเป็นเวลา20ปีครับ 이스라엘 땅에는 이 여호와의 괴가 들어오지 못하고 있었죠. และหีบไม่สามารถเข้ามาในแผ่นดินของอิสราเอลได้ครับ 그때 이스라엘 백성들 마음속에 어떤 마음이 일어났냐면 และณตอนนั้นในจิตใจของชาวอิสราเอลมีใจแบบไหนครับ 이 2절 내용을 읽어보면 ถ้าอ่านในข้อที่2นะครับ 이스라엘 온 족속이 여호와를 사모하니라라고 기록하고 있습니다. ได้บันทึกว่าและบรรดาพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งสิ้นก็ค่ำครวญถึงพระเจ้า 자, 이스라엘 백성들은 여호와의 괴가 이스라엘 땅에 들어오는 것을 사모했단 말이죠. ชาวอิสราเอลค่ำครวญต้องการที่จะให้หีบของพระเจ้าเข้ามาในอิสราเอลครับ 여호와의 괴가 성막 안에 안장이 되는 것을 사모했단 말입니다. ต้องการที่จะให้หีบของพระเจ้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในพระพลาครับ 이 사모하는 마음은 너무너무 좋은 마음 같아 보이지만 จิตใจที่ค่ำครวญนี้มันดูเหมือนจิตใจที่ดีมากนะครับ 이것은 정확한 믿음의 세계는 아니라는 거죠. แต่สิ่งนี้ไม่ใช่โลกแห่งความเชื่อที่ชัด 3절에 เจน 보면 ครับ 뭐라고 돼 있냐면 และในข้อที่3ได้บอกว่า 사무엘이 이스라엘 온 족속에게 일러 가라사대 너희는 전심으로 여호와께 돌아오려거든 하고 기록하고 있습니다. ได้บันทึกว่าแล้วซามูเอลพูดกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งสิ้นว่าถ้าท่านทั้งหลายจะกลับมาหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของท่าน 이스라엘 백성들은 여호와를 사모하는 마음이 아주 강했는데 คือพงศ์พันธุ์อิสราเอลเนี่ยมีจิตใจที่ค่ำครวญโหยหาหีบของพระเจ้ามากครับ 이 사무엘은 그런 이스라엘 백성들에게 뭐라고 이야기하냐면 แต่ซามูเอลนั้นได้พูดกับชาวอิสราเอลนี้ว่าอะไรครับ 너희가 여호와께 돌아오려거든 하고 있는 거예요. พูดว่าถ้าท่านทั้งหลายจะกลับมาหาพระเจ้า 여러분 돌아오려거든 하는 말은 คำที่บอกว่าถ้าจะกลับมาหา 돌아왔다는 얘기입니까? 돌아오지 않았다는 얘기입니까? หมายความว่าได้กลับมาหรือยังครับหรือยังไม่กลับมา 아직 돌아오지 않았다는 얘기죠. หมายความว่ายังไม่กลับมาครับ 자, 그들은 여호와를 사모하는 마음은 아주 마음속에 강하게 있었지만 พวกเขามีจิตใจที่ค่ำครวญโหยหาพระเจ้ามากก็จริงครับ 근데 그들이 여호와 앞에 돌아온 것은 아니다라고 얘기를 하고 있는 거예요. แต่ไม่เชื่อพวกเขาได้กลับมาหาพระเจ้าแล้วครับ 저는 오랫동안 2절의 신앙만 하고 있었어요. ที่ผ่านมาเป็นเวลานานผมใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณในข้อที่2นี้เท่านั้นครับ 하나님을 사모하는 마음, จิตใจที่ค่ำครวญหาพระเจ้า 하나님이 나를 통해서 일해주기를 원하는 사모하는 마음, จิตใจที่ต้องการที่พระเจ้าทำงานในจิตใจของผม 내가 사역하는 교회가 잘 되기를 사모하는 마음, จิตใจที่ผมต้องการที่จะให้โบสถ์ที่ผมรับใช้เนี่ยได้ดี 성경을 하루에 막 하루 종일 잠 안 자고 성경만 읽고 싶은 사모하는 마음. จิตอยากจะได้จิตใจที่ได้อ่านพระคัมภีร์ทั้งวันไม่หลับไม่นอนได้ 막 목사님이 제 이제 우상과 같이 이제 막 그분의 삶을 동경하는 사모하는 마음. จิตใจที่ผมต้องการเหมือนนับถืออาจารย์เหมือน
นับถือมากครับอยากจะเป็นเหมือนอาจารย์ 저는 이런 사모하는 마음 안에 제가 갇혀서 오랫동안 살았어요. ผมใช้ชีวิตถูกขังในจิตใจที่อยากนี้มาเป็นเวลานานครับ 근데 그날 박옥수 목사님의 교제를 이렇게 받으면 이야기를 이제 말씀을 들으면서 แต่ในวันนั้นครับที่ผมได้ยินในสิ่งที่อาจารย์พากพูด 아, 이게 뭔가 내 신앙에 잘못된 길을 걷고 있구나 하는 생각이 들었습니다. ผมได้รู้สึกว่าอ้าวนี่ผมกำลังใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไปในทางที่ผิดอยู่นี่ 목사님은 나는 말씀만 믿는다. อาจารย์พูดว่าฉันเชื่อเพียงแค่พระ 근데 คำ 김 목사는 말씀도 믿잖아. แต่อาจารย์คิมเชื่อพระคำด้วยนี่ 근데 말씀을 믿지만 자기 생각도 믿잖아. เชื่อพระคำไปด้วยและเชื่อความคิดของตัวเองไปด้วย 그래서 여기에 이렇게 앉아 있을 때는 เพราะฉะนั้นตอนที่นั่งอยู่ในที่นี้ 노트에 열심히 적어요. ตั้งใจจดมากครับ 아, 이게 이런 뜻이구나. อ๋ออันนี้มันมีความหมาย 이런 แบบนี้ 마음을 นี่เอง 담고 있구나. อ๋อมีใจแบบนี้นี่เอง 그런데 문제가 뭐냐면 แต่ปัญหาก็คือ 집이 돌아가면이에요. กลับไปที่บ้าน 집에 돌아가면 똑같이 자기 생각을 따라서 사는 경우가 거의 대반이거든요. เมื่อกลับไปที่บ้านส่วนมากส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตติดตามความคิดตัวเองครับ 여러분들도 그렇죠? ทุกท่านเองก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับ 아, 대답이 없는 거 보니까 아닌 것 같으네요. 그죠? ครับไม่ตอบกันแสดงว่าไม่ใช่ไหมครับ 저만 그런가 봐요. เป็นแค่ผมคนเดียวใช่ไหมครับ 예. 그러니까 저는 오랫동안 어떻게 살았냐면 คือที่ผ่านมาเป็นเวลานานมากครับที่ผมใช้ชีวิต 목사님 말씀처럼 เหมือนกับที่อาจารย์พูดเลยครับ 어떤 때는 말씀을 믿는데 บางทีก็เชื่อพระคำครับ 특히 설교할 때, โดยเฉพาะตอนสอนพระค 그다음에 전도할 때, ำตอนเผยแพร่ 사람들 만나서 이야기할 때는 ตอนที่เจอกับผู้คนและคุย 나는 정말 행복한 사람이야. ผมเป็นคนที่มีความสุขมากครับ 근데 집에 앉아서 이제 아내하고 싸울 때는 แต่ตอนที่นั่งอยู่ในบ้านทะเลาะกับภรรยา 아, 내가 왜 그렇지? ทำไมผมเป็นอย่างนี้ 그러니까 말씀을 하나님 볼 때는 그럴 것 같아요. คือผมรู้สึกว่าพระเจ้าคงจะมองเห็นอย่างนี้ครับ 제가 나를 믿는 거야, 안 믿는 거야? ตกลงเขาเนี่ยเชื่อฉันหรือไม่เชื่อฉันกันแน่เนี่ย 그래서 이제 저는 그때 그 교제를 이렇게 이제 들으면서 ณตอนนั้นที่ผมได้รับการสามิธรรมแบบนั้น 결심을 했어요. ผมได้ตัดสินใจครับ 여러분들도 말씀 듣다 보면 결심할 때 많죠. ทุกท่านเองตอนที่ฟังพระคำจะมีตอนที่ตัดสินใจหลายครั้งใช่ไหมครับ 아, 그렇구나. อ๋ออย่างนี้นี่เอง 신앙은 나로 말미암아 되는 게 아니라 ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณมันไม่ใช่เป็นด้วยตัวเอง 나오미로 말미암아 되는 거야. แต่เป็นด้วยนาโอมี 이제부터 내가 나오미를 따르고 따라야 되겠구나. ตั้งแต่นี้ไปต้องตามนาโอมี 막 그래 결심할 때가 많아. จะมีตอนที่เราตัดสินใจครับ 저도 이제 그날 결심을 วั 했어요. นนั้นเองผมก็ตัดสินใจครับ 아, 그렇지. อ๋อโอเค 말씀만 믿는 게 신앙이었어. เชื่อเพียงแค่พระคำนี่แหละคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 목사님하고 나하고 다른 건 저것 딱 하나였어. สิ่งที่ผมกับอาจารย์แตกต่างกันมีแค่สิ่งนั้นสิ่งเดียว 나도 이제부터 말씀만 믿는 삶을 살아야 되겠다. แต่กันนี้ไปจะใช้ชีวิตที่เชื่อในเพียงแค่พระค 말씀만 믿기로 마음을 정했습니다. ำตั้งใจตัดสินใจว่าจะเชื่อเพียงแค่พระคำครับ 그리고 3개월 후에 แล้วหลังจากนั้น3 ดือน 제가 어떤 사람이 된 줄 아십니까? ผมได้กลายเป็นคนแบบไหนรู้ไหมครับ 네? ครับ 교회를 떠났습니다. ออกจากโบสถ์ครับ 내가 말씀만 믿겠다고 딱 결정을 했는데 ผมตัดสินใจครับว่าต้องเชื่อเพียงแค่พระค 야 이제는 말씀만 믿어야 돼. ำตั้งแต่นี้ไปต้องเชื่อเพียงแค่พระค 맞아 저게 신앙이야. ำใช่นั่นแหละคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 근데 3개월 후에 แต่หลังจากนั้น3 เดือน 제가 교회를 떠났어요. ผมออกจากโบสถ์ครับ 여러분 사람이 교회를 떠날 때는 나름대로 이유가 있겠지, 그죠? ตอนที่คนออกจากโบสถ์คนแน่นอนทุกคนมีสาเหตุถูกไหมครับ 우리 요한복음 성경을 한번 찾아보겠습니다. เราจะไปหาดูในพระคำยอห์นนะครับ 21장 บทที่21 여기 보면 이제 이런 말씀이 있습니다. ถ้าดูในนี้จะมีพระคำแบบนี้ครับ 이것은 이제 베드로가 예수님을 부인한 이후에 นี่คือเป็นตอนที่หลังจากเปโตรได้ปฏิเสธ 갈릴리 พระ 호숫가로 เย 이제 ซู 고기를 잡으러 이제 떠났습니다. แล้วไปที่ทะเลสาบกาลิลีเพื่อไปจับปลา 그때 이제 예수님이 베드로에게 다시 찾아오셨죠. ณตอนนั้นพระเยซูได้มาหาเปโตรอีกครั้งหนึ่ง 그리고 이제 예수님이 이제 베드로에게 이야기를 합니다. และพระเยซูได้พูดกับเปโตรครับ
요한의 아들 시몬아 네가 나를 사랑하느냐고 질문을 해요. ได้ถามว่านี่ยอห์นบุตรของซีโมนเอ๋ยได้ 그 รักเจ้าจริ 질문제 ง 세 หรือ 번의 질문이 끝나고 나서 หลังจากที่คำถาม3ครั้งนี้จบไป 예수님이 18절에 이런 말씀을 하십니다. ในข้อที่18ได้พูดอย่างนี้ครับ 한번 읽어보겠습니다. จะลองอ่านนะครับ 자, 이 다 같이 한번 읽어보면 좋겠네요. 이 내용은. ครับข้อนี้อยากจะให้อ่านร่วมกันทั้งหมดนะครับ 예. ครับ1 2 3เราบอกความจริงแก่เจ้าว่าเมื่อเจ้ายังหนุ่มเจ้าคาดเอวของเจ้าเอง และเดินไปไหนๆตามที่เจ้าปรารถนา แต่เมื่อเจ้าแก่แล้วเจ้าจะเหยียดมือของเจ้าออก แล้วคนอื่นจะคาดเอวเจ้า และพาเจ้าไปที่เจ้าไม่ปรารถนาจะไป 야, 여러분 태국어 진짜 어려운 글인데 진짜 잘 읽으시네요. จริงๆผมเห็นว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากมากแต่ทุกท่านอ่านกันเก่งมากเลยนะครับ 예, 대단하십니다. รู้สึกว่าสุดยอดมาก 이 여기 보면 이제 어떤 내용이 있냐면 ถ้าในนี้นะครับจะมีเนื้อหาว่า 늙어서는 하는 내용이 있습니다. จะมีคำว่าเมื่อเจ้าแก่แล้ว 그 내용이 뭐라고 돼 있냐면 ในนี้ได้พูดต่อว่า 내 팔을 벌리리니 남이 내게 띠띠우고 คัดเจ้าเหยียดมือของเจ้าออกและคนอื่นจะคาดเอวเจ้า 그 다음에 뭐라고 돼 있냐면 แล้วได้เขียนต่อว่า 원치 아니하는 곳으로 데려가리라 그랬어요. ได้เขียนว่าพาเจ้าไปที่เจ้าไม่ปรารถนาจะไป 여러분 여기 보면 뭐라고 돼 있냐면 ถ้าอยู่ในนี้จะบันทึกว่า 원치 아니하는 곳으로 데려간대요. พาไปในที่เราไม่ต้องการที่จะไป 여러분 원하는 곳이 있고 มีที่เราต้องการที่จะไป 원치 아니하는 곳이 있죠. และมีที่เราไม่ต้องการที่จะไปครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 여러분들도 구원을 받고 이 교회 안에 있으면서도 ทุกท่านเองครับหลังจากที่ได้รับการชำระบาปและอยู่ในโบสถ์ 원하는 세계가 있어요, 없어요? มีโลกที่เราต้องการไหมครับ 네? ครับมีไหมครับอิสมิดา 원치 아니하는 세계 있어요, 없어요? มีโลกที่เราไม่ต้องการไหมครับ 네, 있죠. ครับมีใช่ไหมครับ 여러분 그 제가 이제 은혜를 입어서 다시 사역을 할 수 있는 은혜를 입은 얘기 어제 얘기해드렸죠. เมื่อวานผมได้พูดถึงว่าผมได้รับพระคุณใช่ไหมครับแล้วก็ได้กลับมาเป็นผู้รับ 제가 ใช้อี 이제 กครั้งหนึ่ง 교회에 선택을 받아서 이제 저 시골에 있는 성도가 한 10명 정도밖에 안 나오는 아주 이제 적은 교회에 제가 파송을 받아갔습니다. แล้วผมก็ถูกส่งไปในโบสถ์แห่งหนึ่งครับที่อยู่ที่ชนบทครับที่มีสมาชิกแค่ประมาณ10 คนเป็นโบสถ์เล็กๆครับ 거기는 이제 이런 교회 건물이 있었던 게 아니고 แล้วที่นั่นเนี่ยไม่ได้มีอาคารของโบสถ์แบบนี้ครับ 일반 상가 건물인데 เป็นโบสถ์ของเหมือนตึกทั่วไปครับ 2층을 빌려가지고 이제 예배를 드리고 있었습니다. แล้วเราก็ไปเช่าชั้น2และเป็นนมัสการที่แค่ชั้น2ครับ 저희들이 이제 그렇게 예배를 드리고 있을 때 제가 이제 어디를 가게 됐냐면 러시아의 세계 대회를 진행하러 이제 러시아에 가게 됐었습니다. ในระหว่างที่ผมอยู่แบบนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปที่รัสเซียครับเพื่อไปจัดงานเวิร์แคมป์ครับ 근데 러시아에 가 있는 이제 갈 때 이제 저희 교회가 이제 돈이 많지 않아서 저 혼자만 이제 가게 되고 제 아내는 집에 있게 된 거예요. แต่เพราะโบสถ์เราเล็กครับก็เลยไม่ได้มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนไปรัสเซียผมไปคนเดียวครับภรรยาอยู่บ้าน 뭐 이제 그럴 수도 있잖아요. ถูกไหมครับมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น 그러니까 저 혼자 이제 잘 갔다 올게요. 여보, 몸 건강히 잘 있어. 이제 하고 이제 집 이제 러시아에 갔는데 ผมก็บอกอ๋อผมจะไปกลับมาคนเดียวนะอ๋ออยู่ดีๆนะคุณแล้วก็ไปรัสเซียครับ 세계 대회를 쭉 준비를 하고 있는데 แล้วกำลังจัดเตรียมเวิร์แคมป์อยู่ครับ 한국에서 전화가 온 겁니다. อยู่ดีทางเกาหลีโทรมาครับ 저희 교회가 불이 났다는 거예요. ว่าโบสถ์ของผมไฟไหม้ครับ 그래서 예배당이 다 타버렸다는 거예요. แล้วห้องนมัสการไหม้หมดเลยครับ 기분 좋아요, 안 좋아요? รู้สึกอารมณ์ดีหรือไม่ดีครับอันจสมิดา 그리고 그 불길에 제 아내가 나오다가 แล้วภรรยาของผมก็ออกมาจากก็คือพวกเปลวไฟเหล่านั้น 이제 문을 열고 나오려고 하니까 이제 그 밖에서 불탄 게 이제 방으로 막 확 들어오는 거죠. คือพอจะเปิดประตูเนี่ยไฟที่มันลุกอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็ความร้อนมันก็พุ่งเข้ามาข้างในครับ 하고 다시 이제 문을 잠고
ก็เลยไปปิดประตูใหม่ 이 어디로 도망가야 되나 하고 이제 생각하고 있는데 แล้วก็นั่งคิดอยู่ว่าจะต้องหนีไปทางไหนดี 방에는 저렇게 유리창이 있잖아요. แล้วตามห้องจะมีหน้าต่างใช่ไหมครับ 그쵸? กระจกถูกไหมค 아, รับ 저 유리창을 깨고 밖으로 이제 피해야 되겠다 싶어서 이제 그런 생각을 했습니다. ก็เลยได้คิดว่างั้นได้ทุบกระจกให้แตกและหนีไปอยู่ข้างนอกดีกว่า 그래서 거기서 이제 근데 이제 저희 예배당이 2층이었단 말이에요. แต่อย่างที่บอกครับห้องนมัสการเราอยู่ชั้นสองครับ 그럼 2층에서 뛰어내릴 수가 없잖아요. จะโดดจากชั้นสองลงมามันก็ไม่ได้ครับ 그래가지고 유리창을 손으로 팍 깨고 เขาก็ใช้มือไปทุบกระจกให้แตก 밖에다가 소리를 지른 거예요. แล้วตะโกนครับ 살려주세요, 살려주세요, 살려주세요. ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย 근데 워낙에 시골이다 보니까 แต่เป็นชนบทนะครับ 사람들이 다 그 시간에 밤 12시에 잠을 자고 있는 거죠. เวลานั้นคนทุกคนกำลังนอนครับเที่ยงคืนครับ 그러니까 이게 목소리가 안 들리는 ก็ 겁니다. เลยไม่ได้ยินเสียงครับ 그리고 뭐 살려달라고 해도 뭐 누가 뭐 자다가 일어나는 사람이 누가 있습니까? และต่อให้ตะโกนว่าช่วยด้วยแล้วใครจะตื่นขึ้นมาหาล่ะครับ 근데 하도 소리를 지르니까 이제 어떤 이제 술에 취한 아저씨가 지나가다가 แต่ตะโกนไปเรื่อยๆครับก็มีคุณลุงคนหนึ่งที่เมาเหล้าเดินผ่าน 아유 มา 뭐 이렇게 시끄러워 하고 이렇게 쫙 쳐다본 거예요. มองมาแล้วบ่นว่าเสียงดังอะไรแบบนี้ 근데 어떤 아주머니가 창문에 대고 막 살려달라고 불렀다고 막 그러니까 이제 이분이 소방서에다가 이제 전화를 해가지고 แต่พอไปดูเห็นคุณป้าคนหนึ่งกำลังตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยเขาเลยรีบโทรไปที่ 이제 소방관이 이제 오게 된 겁니다. ที่ดับเพลิงครับ แล้วก็มีพวกหน่วย 근데 이제 ดับเพลิงมา 소방관이 ครับ 이제 불 자동차 이렇게 이제 사닥다리가 있는데 แล้วมันจะมีเขาเรียกว่าบันไดครับทาง 이게 이제 그 건물 안으로 이제 못 들어가는 거예요 옆으로. ทางตัวบันไดนี้เนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาตรงตึกข้างๆตึกได้ครับ 사람이 좋은데 살아야 돼요. คือเราต้องอาศัยกันในที่ที่ดีนะครับ 그러니까 이제 이 소방관들이 이제 어떻게 할 수가 없으니까 พวกนักดับเพลิงเนี่ยก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับ 아주머니 이쪽 건너오세요. 이 건너오면 우리가 아주머니 이렇게 손으로 잡아서 이끌어주니까 건너오세요. 건너오세요. คุณป้าครับข้ามมาฝั่งนี้ครับข้ามมาฝั่งนี้พวกเราจะใช้มือช่วยจับครับข้ามมาฝั่งนี้เราจะช่วยได้ครับ 근데 제 아내는 키가 작거든요. แต่ภรรยาของผมตัวเตี้ยครับ 근데 키가 너무 작으니까 แต่พอตัวเตี้ยมากเลยครับ 그 유리창에 다리를 쫙 올리려고 하는데 다리가 안 올라가는 거예요. พอจะเอาขาเนี่ยขึ้นไปบนหน้าต่างตรงนั้นเนี่ยขาขึ้นไปไม่ถึงครับ 그러고 어떻게 했냐면 ก็เลยทำยังไงครับ 이게 유리잖아요. อันนี้คือกระจกใช่ไหมครับ 배를 딱 이렇게 올라탄 거예요. ก็เลยเอาท้องเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้ครับ 근데 무엇을 몰랐냐면 แต่ภรรยาผมไม่รู้ว่า 유리를 깨긴 했는데 이 유리가 밑에 이렇게 나와 있는 유리가 있다는 걸 몰랐던 거죠. ทำลายกระจกให้แตกก็จริง แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีเหลือที่มันมีเศษเหลืออยู่แบบนี้นิดนึง 너무 ครับ 당황스러워가지고. แล้วตอนนั้นตกใจมากครับ 그리고 유리가 딱 올리는 순간 유리가 어떻게 있겠어요? พอท้องขึ้นไปปุ๊บเป็นไงกระจกเป็นไงครับ 배를 확 찔러버린 거예요. แทงท้องครับ 갖고 이게 피가 쫙 뿜어서 2층에서 1층까지 내려왔다. แล้วเลือดก็พุ่งครับจากชั้นสองลงไปชั้นหนึ่งครับ 제가 러시아에 있는데 그런 연락을 받았어요. ผมอยู่รัสเซียและได้ยินข่าวนี้ครับ 여러분 원해요 원치 않아요 그런 거. ทุกท่านต้องการหรือไม่ต้องการครับ 만약에 여러분이 이 집회에 왔는데 ถ้าสมมตินะครับทุกท่านมางานของผม 전화가 딱 와가지고 แล้วมีคนโทรมา 여보 큰일 났어. นี่คุณเกิดเรื่องใหญ่แล้ว 교회 집에 불났어. บ้านไฟไหม้ 그럼 여러분 와 좋네 그러겠습니까? ทุกท่านจะคิดรู้สึกว่ายังไงครับ โอ้ยดีมากเลยจะรู้สึกอย่างนี้ไหมครับ 에? 와 행복하네. โอ้ยรู้สึกมีความสุข 하나님 정말 나를 사랑하네. อ๋อพระเจ้ารักฉันจริง 그때부터 막 즐겁고 행복해 웃으며 돌아다닐 수 있겠죠. ๆ ตอนนั้นสามารถที่จะเดินไปยิ้มไปแล้วไปมาได้ถูกไหมครับ 자 하나님은 우리를 어디로 이끌어 갈 때가 있냐면 คือจะมีตอนที่พระเจ้าจุงนำเราไป 자 ที่ 여기 ไหน 뭐 รู้ไหม 뭐라고 ครับ 돼 있냐면 ในนี้ได้บอกว่าอะไรครับ 늙어서는 ตอนแก่ครับ 남이 내게 띄우고 คนอื่นจะคาดเอวเจ้า 원치 아니하는 곳으로 데려간대요. และพาไปที่ที่เจ้าไม่ปรารถนา 여러분 ที่จะไป 원치 않는 곳에 딱 가면 ถ้าไปในที่ที่เราไม่ต้องการจะไป 뭐가 나타나는 줄 아십니까? จะมีอะไรปรากฏรู้ไหมครับ 내가 어떤 사람인 게 나타나요. จะปรากฏว่าฉันเป็นคนยังไง
여기 앉아 있을 때는 우리가 잘 몰라요, 자기 모습을. ตอนที่เรานั่งกันอยู่ที่นี่เราจะไม่มองไม่เห็นสภาพของเราหรอกครับ 그런데 원치 않는 곳에 딱 보내보면 แต่เมื่อส่งไปที่ที่ไม่ต้องการจะไปปุ๊บ 이 사람 마음에 뭐가 팍 들어있는지가 딱 나타나게 돼 있어. จะปรากฏออกมาอย่างทันทีเขาว่าในจิตใจของคนนี้มีอะไรอยู่ข้างใน 어느 날 저희들 사역자 모임을 하는데 วันหนึ่งเรามีประชุมผู้รับใช้ครับ 이제 어떤 목사님이 이제 질문을 하시더라고요. แล้วมีอาจารย์ท่านหนึ่งถามครับ 여러분 회개라는 뜻이 어떤 뜻을 가지고 있는지 아십니까? 하고 물어봐요. ถามว่าทุกท่านรู้ไหมครับว่าคำว่ากลับใจใหม่มีความหมายว่าอะไรบ้างครับ 저는 이제 중국 선교사를 했었기 때문에 เพราะผมเคยเป็นมิชชันนารีที่ประเทศจีนมาก่อนครับ 한문을 조금 알아요. 다는 모르지만 조금 알아요. ผมจะรู้คำจีนนิดหนึ่งครับไม่ทั้งหมดนะครับแต่นิดหนึ่งครับ 그 제가 이제 뭐라고 대답을 했냐면 ผมก็เลยตอบไปว่า 예, 이 한문 성경에는 회개를 뉘우치고 고치는 거라고 돼 있습니다. ในพระคัมภีร์คำจีนเนี่ยจะเขียนคำนี้ว่าเป็นการรู้สึกผิดและกลับมา 근데 그 목사님이 이제 이 회개의 원어, 그 이스라엘 백성들이 쓰는 원어의 뜻에 대한 이야기를 그날 설명을 해주셨어요. และวันนั้นอาจารย์ได้พูดถึงคำว่ากลับใจใหม่นี้ของคนอิสราเอลคำฮิบรูเนี่ยแหละครับ 이 회개는 헬라어로 뭐라고 얘기하냐면 กลับใจใหม่ภาษาเฮลาเนี่ย 슈브라고 이야기한다라고 이야기했어요. เรียกว่าชูบูครับ 슈브. 한번 따라해 보겠습니다. เราลองพูดตามกัน 우리는 นะครับ 외국어니까 뭐 안 좋아도 괜찮으니까 따라만 해보겠습니다. 슈브. มันเป็นภาษาต่างประเทศครับไม่ต้องชัดอะไรก็ได้นะครับลองตามดูกันนะครับชูบู 예. 그러면서 이제 이 슈브라는 뜻이 어떤 뜻을 가지고 있냐면 แล้วอาจารย์ก็อธิบายว่าชูบูนี้มีความหมายว่าอะไร 건물이 지어져 있잖아요. สมมติว่ามีตึกสร้างไว้ 근데 그 건물을 고치는 방법이 두 가지 방법이 있는데 และจะมีวิธีซ่อมแซมตึกสองอย่าง 그 안에를 이렇게 조금씩 고쳐나가는 게 있어요. 그냥 놔둔 상태에서 조금씩 고쳐나가는 거죠. แบบแรกก็คือซ่อมแซมภายในก็คือปล่อยตึกไว้อย่างนั้นแล้วก็ซ่อมแซมทีละนิดไปเรื่อยๆครับ 그런 고치는 게 있고 จะมีการซ่อมแซมแบบนี้ 또 하나는 และอีกแบบหนึ่งก็คือ 건물을 완전히 무너뜨리고 จะทำลายทั้งตึกลงมาทั้งหมดเลยครับ 거기에 새로운 건물을 건축하는 게 있어요. แล้วสร้างตึกใหม่ตรงนั้น 그렇죠? ถูกไหมครับ 이 슈브라는 뜻은 어떤 뜻을 가지고 있냐면 แต่คำว่าชูบูนี้มีความหมายว่า 기존에 있던 건물을 다 무너뜨려 버리고 ทำลายตึกที่เคยมีอยู่ก่อนทั้งหมด 그 위에 새롭게 건물을 들어서는 그걸 슈브라고 이야기한다라고 설명해 주죠. แล้วสร้างตึกใหม่ข้างบนนั้นเรียกว่าใช้คำว่าชูบู 아, 이게 정확한 회개구나. นี่คือการกลับใจใหม่ที่แท้จริงนี่เอง 그냥 내가 무엇 하나를 잘못하고 이걸 고쳐나가는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าฉันทำผิดอย่างหนึ่งแล้วแก้ไปทีละอันครับ 아, 나는 근본적으로 내가 잘못된 사람이구나. แต่ว่าตั้งแต่ข้างในลึกของเรานี้เนี่ยเราผิดตั้งแต่แรกแล้ว 아, 나는 하나님 앞에 잘못된 인간이라는 사실을 발견하는 거죠. ได้ค้นพบว่าฉันเป็นมนุษย์ที่ผิดต่อหน้าพระเจ้าครับ 내가 도적질을 하고 ฉันไปขโมย 내가 사람을 ฉัน 미워하고 ไปเกลียดคน 내가 탐심을 가지고 ฉันมีความโลภ 이런 것들을 아 내가 잘못했습니다라고 이야기를 하는 게 아니라 อ๋อฉันได้ทำผิดสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คือการพูดสิ่งเหล่านี้ครับ 아 나는 죄악 중에 출생한 사람이구나. อ๋อฉันเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับความบาป 나는 근본적으로 하나님을 대적하는 가운데에 내가 출생한 사람이구나. ฉันได้เกิดมาในที่ที่ต่อต้านพระเจ้าตั้งแต่ข้างในลึกๆของฉันแล้ว 자, 요한복음 8장을 한번 읽어보겠습니다. จะไปอ่านในยอห์นบทที่8นะครับ 요한복음 8장 ในยอห์นบทที่8นะครับ 44절 ข้อที่44ครับ 너희는 너희 아비 마귀에게서 나니 너희 아비의 욕심을 너희도 행하고자 하느니라. ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมารและท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน
예, 여기 보면 뭐라고 돼 있냐면 ในนี้ได้บอกว่า 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니 그렇게 돼 있어. ได้บอกว่าท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร 그러니까 예수님은 우리 이 사람들을 향하여 뭐라고 이야기하고 있냐면 คือพระเยซูกำลังพูดกับพวกผู้คนเราอยู่ว่า 너희는 너희 아버지가 마귀다 그 말이란 얘기예요. พูดว่าพ่อของพวกท่านคือมาร 이스라엘 백성들은 이 말을 들을 때에 เมื่อตอนที่ชาวอิสราเอลได้ยินคำนี้ 이 말이 정확히 어떤 뜻인지에 대해서 잘 이해하지 못했습니다. ไม่ค่อยเข้าใจความหมายนี้อย่างชัดเจนว่าคืออะไร 그랬던 이유가 뭐냐면 เพราะว่า 그들은 하나님 앞에 선택된 우리는 자랑스러운 민족이라고 생각했기 때문이죠. เพราะพวกเขาเชื่อว่าพวกเราเนี่ยเป็นประชาชนที่ถูกเลือกจากพระเจ้าเป็นประชาชนที่น่าภาคภูมิใจมาก 그들은 수많은 일들을 경험하면서도 พวกเขาได้ประสบการณ์ถึงสิ่งที่มากมาย 그들은 굳건히 하나님을 믿는 믿음을 지켰다라고 생각을 했단 말이에요. และพวกเขาได้รู้สึกว่าพวกเขารักษาความเชื่อนี้มาอย่างมั่นคง 그들은 우리는 하나님의 선택된 백성이라고 생각을 했단 말이에요. พวกเขาคิดว่าพวกเราเป็นประชาชนที่ถูกเลือก 근데 예수님은 이 이스라엘 백성들에게 뭐라고 얘기하냐면 แต่พระเยซูได้พูดกับชาวอิสราเอล 너희는 นี้ว่า 너희 아비 마귀에게서 태어났다라고 말씀하고 있는 거예요. บอกว่าพวกเจ้าเกิดมาจากพ่อของท่านคือมาร 여러분 이 사실이 우리 마음에 정확히 비춰졌을 때 เมื่อตอนที่ความจริงนี้สะท้อนจิตใจของเราอย่างชัดเจน 아, 나라는 사람은 절대 신뢰할 수가 없는 사람이구나. อ๋อไอคนที่เรียกว่าตัวเรามันเชื่อไม่ได้เลยจริง 그래서 내가 하면 반드시 망하는 ๆ 거구나. เพราะฉะนั้นถ้าฉันไปทำมันจะล้มเหลวอย่างแน่ 아, นอน 내 생각을 따라가면 이것이 곧 마귀를 따라가는 생각이었다는 사실을 알게 되는 거죠. แล้วได้รู้ว่าอ๋อการติดตามความคิดของตัวเองมันคือการติดตามมารนี่เอง 자, 우리 에베소서 2장도 한번 찾아보겠습니다. เราจะลองไปหาในเอเฟซัสบทที่2ด้วยนะครับ 에베소서 2장 1절, 2절, 3절까지만 태국어로 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่1ถึง3เป็นภาษาไทยนะครับท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาปครั้งเมื่อก่อนท่านเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิถีของโลกตามเจ้าแห่งย่านอากาศคือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ทั้งในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟังเมื่อก่อนเราทั้งปวงเคยประพฤติเป็นพรรคพวกเดียวพรรคพวกกับคนเหล่านั้นที่ประพฤติตามตัณหาของเนื้อหนังคือกระทำตามความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจตามสันดานเราจึงเป็นคนควรแก่พระชายาเหมือนอย่างคนอื่น 예, 여기 2절, 3절에 보면 어떤 단어가 있냐면 ในข้อที่2และ3จะมีคำว่า 그때에 하는 단어가 있습니다. ครั้งก่อนเมื่อก่อน 이 그때는 언제냐면 เมื่อก่อนนี่คืออะไรครับ 뭐라고 되어 있냐면 공중의 권세 잡은 자를 따랐을 때라고 이야기합니다. คือเมื่อตอนที่เราตามเจ้าแห่งย่านอากาศ 그리고 이 3절에는 전에는이라는 단어를 사용하고 있어요. และข้อที่3ใช้คำว่าเมื่อก่อนครับ 그럼 이 전에는 우리가 어떻게 살았다고 되어 있냐면 งั้นเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตมาอย่างไงครับ 육체의 욕심을 따라 지내며 육체와 마음에 원하는 것을 하였다라고 기록하고 있다. ได้บอกว่าเราทั้งปวงประพฤติตามเป็นพรรคพวกเดียวกับคนเหล่านั้นที่ประพฤติตามตัณหา 자, 에베소 2장 2절에 ในบทที่2ข้อที่2นี้ 불순종의 아들들 가운데의 역사는 영이라고 기록하고 있다는 얘기죠. ได้บอกว่าคือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อ 공중의 ฟัง 권세 잡은 자를 따랐다라고 이야기하고 ได้ 있다. ตามเจ้าแห่งย่านอากาศ 이게 우리란 말이죠. นี่คือพวกเราครับ 근데 우리는 단순하게 선악을 알겠나무쇼를 따먹은 것이 문제라고 생각을 하고 แต่ที่ผ่านมาเราจะคิดว่าปัญหาคือไปกินผลไม้สามนึกในความดีและชั่วนี่คือปัญหา 그냥 우리가 하루하루 살면서 짓는 이런 범죄적인 죄를 우리는 문제라고 생각을 하지만 เราจะคิดว่าวันแต่ละวันที่เรากระทำบาปไปเหล่านี้นี่คือปัญหา 하나님이 근본된 우리를 이야기할 때는 แต่ตอนที่พระเจ้าพูดถึงตัวเราในตัวแท้จริงของ 너희는 เรา 너희 아비 마귀에게서 태어났고 บอกว่าเจ้ามาจากพ่อของท่านคือมาร 불순종의 아들들 가운데 역사는 영의 이끌림을 받고 사는 게 문제였단 말이에요. ปัญหาคือเราใช้ชีวิตโดยที่ได้รับการจุงนำจากวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟั 그러니까 งนี้ 말씀도 믿지만 เราเชื่อพระคำด้วยก็จริง
마귀가 넣어주는 우리 생각도 따라서 믿는 게 저였단 말입니다. แต่ตามความคิดที่มารใส่ให้และใช้ชีวิตไปนี่แหละครับ 오늘 읽었던 창세기 40장 41장 이야기를 저도 개인적으로 읽고 들으면서 โดยส่วนตัวของผมเองครับได้ฟังพระคำในปฐมกาลบทที่ 그럼 창세기 41장 이야기는 이 요셉을 통해서 바로 왕의 꿈을 해몽해 주는 이야기입니다. คือในเรื่องพระคำตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของโยเซฟที่ได้แก้ความฝันให้กับฟาโรห์ 우리 ครับ 이 41장 37절을 한번 보겠습니다. เราจะไปดูในบทที่ 41 ข้อที่ 37 นะครับ 제가 읽겠습니다. เดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ 바로와 그 모든 신하가 이 일을 좋게 여긴지라 했어요. บอกว่าฝ่ายฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงก็เห็นชอบในข้อเสนอนี้ 바로와 신하가 이 일을 좋게 여겼다라고 되어 있는데 ฟาโรห์และข้าราชการเนี่ยเห็นชอบครับ 그러면 이 일이 무엇이냐라고 저한테 묻더라고요. 어떤 목사님이. มีคนถามเขาว่าเห็นชอบในเรื่องนี้คืออะไร 그러면서 이제 쭉 설명을 해 주셨어요. และอาจารย์เขาก็อธิบายครับ 이 일은 다른 일이 아니라 ข้อเสนอนี้ไม่ใช่อย่างอื่นครับ 요셉이 바로 왕의 꿈을 해몽을 해주고 หลังจากที่โยเซฟได้แก้ความฝันให้กับฟาโรห์ 어떻게 해야 되는지에 대한 이야기를 쭉 설명해 주는 이야기예요. ได้พูดว่าจะต้องทำยังไงและอธิบายว่าจะต้องทำยังไงครับ 자, 그게 이제 어떤 이야기냐면 นั่นคือเรื่องว่า 32절, 33절, 34절 이야기인데요. เป็นเรื่องในข้อที่ 32 33 34 ครับ 바로 왕이 꿈을 두 번 꾸신 이유는 뭐냐면 สาเหตุที่กษัตริย์ฟาโรห์ฝันสอง 하나님이 ครั้ง 이 일을 반드시 행하겠다는 뜻입니다. มีความหมายว่าพระเจ้าจะทำสิ่งนี้อย่างชัดอย่างแน่นอน 하나님이 마음을 정하셨다는 หมาย 뜻입니다. ความว่าพระเจ้าตัดสินใจแล้ว 그러니까 바로 왕께서는 เพราะฉะนั้นกษัตริย์ฟาโรห์ 지혜롭고 명천한 사람을 택하여 애굽 땅을 치리하게 하십시오. จะต้องเลือกคนที่มีความคิดดีและมีปัญญาเนี่ยประเทศดูแลประเทศ 그 이야기는 어떤 이야기냐면 นั่นคือเป็นเรื่องว่า 당신이 이 땅을 치리하게 되면 ถ้าคุณเป็นคนนำประเทศนี้ดูแลประ 그 เทศ 7년 대 흉년을 인하여 โดยผ่านทางการทานอาหาร 7 ปีนี้ 당신은 반드시 망할 것입니다. 그 คุณจะพินาศอย่างแน่นอน 당신은 죽음을 명치 못할 거라는 얘기예요. มันหมายความว่าคุณจะไม่พ้นความตาย 저는 오랫동안 어떻게 살았냐면 ที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตมาเป็นเวลานานแบบว่า 저는 나를 누가 치리했느냐? ใครเป็นคนดูแลผม 내 자신이 나를 치리하는 삶을 살았어. ผมใช้ชีวิตที่ตัวผมดูแลตัวผมเองครับ 근데 그 결과가 뭐였냐면 แต่ผลของมันก็คือ 결국은 교회를 대적하고 떠나는 일이었어. สุดท้ายแล้วต่อต้านโบสถ์และออกจากโบสถ์ครับ 왜냐하면 원치 않는 이야기가 내게 들려졌을 때 เพราะเมื่อที่ผมได้ยินในสิ่งที่ผมไม่ต้องการ 그 이야기가 내 마음에 도저히 소화가 안 되는 거죠. เรื่องนั้นไม่สามารถที่จะรับเข้ามาในใจได้เลยครับ 제가 중국에서 선교를 하다가 ตอนที่ผมเป็นมิชชันนารีอยู่ที่ประเทศจีน 중국은 이제 선교하는 게 불법이기 때문에 ที่ประเทศจีนการเผยแพร่เป็นผิดกฎครับ 중국 공안한테 잡혀서 ก็ถูกตำรวจทหาร 한국에 추방해 당했어요. จีนจับครับและโดนไล่ออกประเทศกลับป 제가 ระเทศค 중국에 รับ 살 때 ตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศจีน 그냥 헛되게 놀면서 살지 않았거든요. ผมไม่ได้เล่นไปเผยแพร่ไป 왜냐하면 제 룰 모델이 목사님이셨기 때문에 เพราะว่าโมเดลของผมเนี่ยคืออาจารย์พระ 뭐 그렇게까지는 못 살더라도 ผมอาจจะใช้ชีวิตไม่ได้ถึงขนาดนั้น 마음 다 써서 중국 선교 활동을 했어요. แต่ใช้ทุ่มเททั้งใจและเผยแพร่ครับ 그러다가 이제 공안한테 붙들려서 แต่ก็ถูกตำรวจจับ 추방을 당했단 말이에요. และโดนไล่ออกครับ 근데 제가 추방당해서 딱 왔는데 แต่พอผมโดนไล่ออกกลับประเทศมา 목사님이 저를 딱 보시더니 อาจารย์มองผม 너는 더 이상 사역하면 안 돼. เธอเนี่ยไม่สมควรจะเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป 너는 직장 잡아야 돼. เธอต้องไปหางานทำ 여러분, 그게 뭐 잘못된 말인가요? มันเป็นคำพูดที่ผิดด้วยเหรอครับ 목사님이 눈에 비칠 때 เมื่อตอนที่สะท้อนในสายตาของอาจารย์ 너는 더 이상 사역하면 안 되는 사람이구나. เธอเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้รับใช้อีกต่อไปไม่ได้ 직장 잡으러. บอกให้ผมไปหางาน 근데 내가 중국에서 살았던 그런 삶들이 있으니까 แต่มันมีชีวิตที่ผมเคยใช้ชีวิตมาจากประเทศจีนครับ 이 말씀이 내 마음에 안 들어오는 거예요. คำนี้มันไม่เข้ามาในใจของผมครับ 여러분들은 그 심정 이해 못해요. ทุกท่านไม่เข้าใจจิตใจนี้หรอกครับ 왜냐하면 사역자 세계에 안 들어가 เพราะทุ 봤기 กท่านไม่เคยเป็นผู้รับใช้ครับไม่เคยเข้ามาในโลกนี้ครับ 내
내 마음이 도저히 그 말이 안 받아져. ผมรู้สึกว่ารับคำพูดนี้ไม่ได้เลยครับ 어디로 자꾸 마음이 가냐면 จิตใจไหลไปทางไหนรู้ไหม 내가 ครับ 대체 뭘 잘못했는데 ผมผิดอะไรกันแน่เนี่ย 내가 뭘 잘못했는데 ผมทำอะไรผิดเนี่ย 그리고 교회를 떠났습니다. แล้วก็เลยออกจากโบสถ์ครับ 하나님이 2년 반 동안 직장 생활을 하면서 เป็นเวลา2 ปีครึ่งที่ผมทำงาน 하나님이 제게 하나씩 가르쳐 준 게 있었습니다. มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสอนกับผมทีละอ 이 ย่าง 모든 ที 게 ละอย่าง 어디서 시작이 됐을까? ทั้งหมดเหล่านี้มันเริ่มต้นมาจากไหน 아, 목사님이 그러셨지. อ๋ออาจารย์ได้พูดนี่ 너는 김 목사는 하나님 말씀을 믿어 그렇지. อาจารย์คิมเชื่อพระคำของพระเจ้าใช่ไหม 근데 김 목사는 생각도 믿지. แต่อาจารย์คิมเชื่อความคิดด้วยใช่ไหม 근데 나는 말씀만 믿어. แต่ฉันเชื่อเพียงแค่พระค 저는 말씀도 믿고 ำแต่ผมเนี่ยเชื่อพระคำด้วย 생각도 믿어도 เชื่อความคิดด้วย 저는 괜찮을 줄 ผมคิดว่า 알았어요. ไม่เป็นไร 왜냐하면 그냥 괜찮으니까. เพราะมันไม่เป็นไรจริงๆครับ 제가 어제 당뇨가 좀 위험하다는 단계까지 왔다라고 이제 이야기를 제가 잠깐 이야기를 했는데 เมื่อวานนี้ผมได้พูดไปนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งว่าก็คือผมเกือบจะเป็นโรคมะเร็งโรคเบาหวานแล้วใช่ไหมครับถึงขั้นนั้น 아이 벌써 우리 사역자님들 저보고 네 당뇨병 환자라 하시더라고요. แล้วพวกใช้เราเนี่ยพูดกับผมทันทีเลยครับเธอ 아, เนี่ย 이제 환자가 된 거죠. เธอจะเป็นโรคเบาหวานแล้วนะไอ้คน 그래서 저녁 때 이제 사모님이 이제 맛있는 거 이제 저희들 간식으로 주셨는데 แล้วตอนเย็นครับคือซามอนิมก็เอาของว่างให้เราเป็นของว่างที่อ 아, ร่อยครับ 제가 평상시 같으면 그걸 엄청 잘 먹거든요. ถ้าช่วงปกติเนี่ยผมจะกินมันดีและอร่อยมากเลยครับ 근데 그 들었던 이야기가 내 속에 있으니까 แต่พอมันมีคำที่ผมได้ยินอยู่ข้างในผม 이게 선뜻 손이 잘 안 가지는 거예요. มือก็เลยไม่ค่อยไปหยิบมันสักเท่าไหร่ครับ 아, 내가 진짜 당뇨병 환자가 다 됐구나 싶은 아, 생각이 봄. 들었습니다. อ๋อผมเป็นคนป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วนี่เองผมรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเลย 자, 사람들 마음 안에 คือในจิตใจของคน 지금 이 요셉의 꿈을 이제 꿈 해몽을 듣고 หลังจากที่ได้ยินการแก้คำฝันของโยเซฟ 바로 왕과 กษัตริย์ฟาโรห์ 그 신하들이 และข้าราชการของเขา 다 좋게 여긴 거예요. เห็นดีครับ 자, 그러면 어떻게 해야 됩니까? งั้นต้องทำยังไงครับ 지혜롭고 명철한 자를 뽑아서 ต้องเลือกคนที่มีสติปัญญา 이 애굽 나라를 다스리라고 이야기했는데 ให้เขาดูแลประเทศอียิปต์ 그럼 바로 왕 당신이 이 나라를 다스리면 당신은 죽습니다. แต่กษัตริย์ฟาโรห์ถ้าคุณเป็นคนดูแลเองคุณจะต้องตาย 당신만 죽는 게 아니라 คุณไม่ตายคนเดียว 당신의 가족도 죽고 ครอบครัวของคุณก็ตายด้วย 당신의 가족만 죽는 게 ครอบ 아니라 ครัวของคุณไม่ได้ตายอย่างเดียว 당신의 백성들마저도 다 죽습니다. ประชาชนของท่านก็ต้อง 자, ตายทั้ง 그러니까 หมด 빨리 지혜롭고 명철한 자를 เพ 뽑아서 ราะฉะนั้นต้องรีบเลือกคนที่มีความคิดที่และมี 7년 ปัญ 대 ญา 풍년이 있을 때 ตอนที่มีความอุดมสมบูรณ์ 그로 이 나라를 다스리게 하십시오. ให้เขาดูแลประเทศ 자, 이 신하들도 듣고 เมื่อข้าราชการได้ยิน 바로왕도 들었어요. กษัตริย์ฟาโรห์เองก็ได้ยินครับ 그리고 둘 다 좋게 여겼어요. ทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่าดีครับ 근데 바로왕은 แต่กษัตริย์ฟาโรห์ 그 이야기를 딱 듣자마자 หลังจากที่ได้ยินปุ๊บ 그 요셉을 딱 지명하면서 ได้เลือกโยเซฟ 자, นี้ 우리 ครับ 한번 ลอง 찾아보겠습니다. หาดูนะครับ 41장 บทที่ 41 นะครับ 38절 ข้อที่ 38 ครับ 읽어보세요. ฟาโรห์ตรัสกับบรรดาข้าราชการว่า เราจะหาคนที่มีพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือ 여기서 뭐라고 얘기하냐면 ทีนี้ได้บอกว่า 이와 같이 하나님의 신에 감동한 사람을 우리가 어찌 얻을 수 있으리요 이야기하는 거예요. ได้พูดว่าเราจะหาคนที่มีพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือ 자기는 이 바로왕은 무엇을 하나 보게 됐냐면 กษัตริย์ฟาโรห์ได้เห็นอะไรอย่างหนึ่งครับ 아 내가 이 나라를 다스리면 ถ้าฉันดูแลประเทศนี้ 나는 죽는구나. ฉันต้องตาย 아 내가 이 나라를 다스리면 ถ้าฉันปกครองประเทศนี้ 우리 가족도 다 죽는구나. ครอบครัวของฉันเองก็ต้องตายทั้งหมด 우리 나라도 다 ประ 망하는구나. เทศของเราต้องพินาศทั้งหมด 이걸 정확하게 그 마음에 보니까 เมื่อได้เห็นสิ่งนี้ชัดเจนในจิตใจของตัวเอง 요셉을 지명하여 치리자로 세우게 되는 거죠. ได้เลือกโยเซฟและตั้งไว้เป็นผู้ปกครองครับ 여러분 생각해 보세요. ทุกท่านลองคิดดูนะครับ 이 애굽이라는 나라에 ในประเทศที่ชื่อว่าอียิปต์ 지혜로운 사람 คนมีปัญญา 또 명철한 사람 และมีคนมีความคิดดี 많이 있을까요? 없을까요? คิดว่าจะมีเยอะหรือน้อยครับ
진짜 없을까요? คิดว่าจะไม่มีเลยเหรอครับ많이 있습니다 많이 있을 거예요. มีเยอะครับคงจะ 근데 มีเยอะ 바로 왕은 แต่กษัตริย์ฟาโรห์ 어떻게 요셉을 선택하게 됐냐면 ทำไมถึงได้เลือกโยเซฟล่ะค 바로 รับ 왕은 자기가 꿈을 꿨을 때 이 เมื่อตอนที่ฟาโรห์ฝัน 꿈이 너무 궁금했던 거죠. รู้สึกสงสัยความฝันนี้มากเลยครับ 야, 이 꿈을 누가 해몽해 줄 수 있을까? ใครจะแก้ความฝันนี้ให้ฉันได้บ้าง 그래서 그 애굽에 사는 많은 사람들한테 그 꿈을 해몽해 주기를 원했어요. ก็เลยต้องการที่จะให้คนมากมายที่อาศัยอยู่ในอียิปต์แก้ความฝันนี้ 근데 어느 누구도 그 꿈을 해몽해 줄 수 있는 사람이 없었어요. แต่ไม่มีใครสามารถแก้ความฝันนี้ได้เลยค 여러분 รับ 많은 사람들은 คนมากมาย 행복해지려고 합니다. อยากมีความสุขครับ 그래서 어떻게 하면 행복해질까? งั้นทำยังไงถึงจะมีความสุขได้ 어떻게 ล่ะ 하면 우리 가정이 즐거움 속에 살까? ทำยังไงถึงจะให้ครอบครัวเราอยู่ในความสนุกสนาน 이 바로 왕처럼 เหมือนกับกษัต 그 ริย์ฟาโรห์ 방법을 นี้ 많이 찾아봅니다. ลองหาวิธีมาเยอะเลย 돈을 ครับ 벌면 ลองหาเงินดู 권력을 얻으면 ลองได้อำนาจดู 때론 건강하면 บางทีมีสุขภาพที่แข็งแรง 근데 진짜 행복이 어디 있는지를 가르쳐 주는 사람은 없어요. แต่ไม่มีใครบอกว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน 자, 이 바로 왕은 กษัตริย์ฟาโรห์นี้ 이 꿈을 해몽해 줄 자를 찾았단 말이에요. หาคนที่แก้ความฝันนี้ 이 ได้ครับ 문제를 해결해 줄 자를 찾았단 หา 말이에요. คนที่แก้ปัญหานี้ได้ครับ 근데 아무도 없는 거예요. แต่ไม่มีเลยครับ 그때 누가 나타났냐면 ตอนนั้นใครปรากฏตัว 감옥 ครับ 속에 갇혀있던 요셉이 등장하는 거예요. โยเซฟที่ถูกขังอยู่ในคุกตรงมุม 요셉의 โน้น 꿈의 ครับ 해몽을 듣고 โยเซฟได้ยินความฝันนี้ 이 사람이야말로 신이 함께하는 사람이구나. คนนี้เนี่ยแหละเป็นคนที่พระวิญญาณของเจ้า 이 สถิตอยู่ด้ 사람이야말로 วย 지혜롭고 명철한 자구나. คนนี้แหละเป็นคนมีความคิดดีและมีปัญญา 그리고 그를 치리자로 세우고 ก็เลยตั้งเขาขึ้นเป็นผู้ป 자 กครอง 42절 한번 보겠습니다. และจะดูในข้อที่ 42 นะครับ 자기의 인장 반지를 빼어 요셉의 손에 끼우고 ฟาโรห์ถอดธรรมรงค์ตราออกจากพระหัตถ์ 그에게 สวมให้โยเซฟ 세마포 옷을 입히고 กับให้สวมเสื้อผ้าป่านเนื้อละเอีย 금사슬을 ด 목에 걸고 และสวมสร้อยคอทองค 자기에게는 복음술에 그를 태우고 ำและให้โยเซฟใช้รถหลวงคันที่สอง 자, 요셉에게 치리자를 세우고 ตั้งโยเซฟขึ้นมาเป็นผู้ปกครอง 그에게 있는 모든 것들을 요셉에게 드리는 거예요. แล้วให้ทุกอย่างของเขากับโยเซฟ 인장 반지를 빼어줬다는 것은 ได้ถอดแหวนธรรมรงค์ 주인을 바꿨다는 คือ 거예요. หมายความว่าได้เปลี่ยนเจ้านายแล้วครับ 이제 내가 이 나라의 주인이 아니고 ตอนนี้ฉันไม่ใช่เจ้านายในประเทศนี้ 내가 이제 우리 가정의 주인이 아니고 ตอนนี้ฉันไม่ใช่เจ้านายในครอบครัว 내가 이제 나의 주인이 아니라 ตอนนี้ฉันไม่ใช่เจ้านายของตัวฉัน 나는 보좌뿐이고 ฉันเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดา 당신이 바로 나의 주인입니다 하는 뜻이란 말이에요. มันหมายความว่าคุณเนี่ยแหละเป็นเจ้านายในชีวิตของ 그래서 ฉัน 그에게 인장 반지를 빼주고 ก็เลยถอดแหวนธรรมรงค์ให้ 세마포 옷을 ได้ 입히고 สวมเสื้อผ้าป่าน 그리고 금사슬 목에 걸어주고 แล้วสวมสร้อยคอทองค 그리고 자기가 타는 복음수레에 태워주고 ำแล้วให้ขึ้นรถหลวงครับ 그리고 결혼도 시켜주고 และให้เขาได้แต่งงาน 근데 여기 보면 가장 중요한 단어 하나만 하고 마치겠습니다. จะขอพูดคำสุดท้ายนี้ที่สำคัญและจบนะครับในข้อที่ 45 นะครับ 그가 요셉의 이름을 사브낫 바네아라 하고 그랬어요. ฟาโรห์ให้นามโยเซฟว่าซาเฟนัตปาเนอา 여기 보면 뭐라고 되어 있냐면 ในนี้ได้บอกว่า 요셉의 이름을 뭐라고 이야기하냐면 ตั้งชื่อโยเซฟว่าอะไรครับ 이제 더 이상 너는 요셉이 아니라 사분의 바네아다라고 이야기했단 ได้ 말이에요. บอกว่าเธอไม่ใช่ชื่อโยเซฟอีกต่อไป เธอชื่อว่าซาเฟนัตปาเนอา 이 사분의 바네아가 어떤 뜻을 가지고 있냐면 ซาเฟนัตปาเนอามีความหมายว่า 신이 말씀하신다라는 뜻을 갖고 있어요. ทรงคือพระเจ้าทรงตรัส 저 말은 요셉의 말이 아니라 นี่ไม่ใช่คำของโยเซฟ 신이 말씀하시는 거다. แต่เป็นคำที่พระเจ้าตรัส 그게 바로 왕의 신앙이었단 말이에요. นั่นคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของฟาโรห์ครับ 여러분들은 이 교회에 인장 반지를 빼줘 본 적이 있습니까? ทุกท่านเคยถอดแหวนทำมาลงให้กับคริสตจักร 여러분들은 หรือ 이 เปล่าครับ 교회에 세마포 옷을 입혀본 적이 ทุ 있습니까? กท่านเคยสวมเสื้อผ้าป่านให้กับคริสต 여러분들은 จักร 이 หรือเปล่าครับ 교회에 여러분들이 메고 있는 금사슬을 메어준 적이 있냐? ทุกท่านเคยถอดสร้อยทองคำของทุกท่านให้กับคริสตจักรหรือเปล่าครับ 이곳에 있는 종에게 인장 반지를 빼줘서 ทุกท่านถอดแหวนทำมาลงให้กับ
당신은 나의 주인입니다 하고 인수인계를 한 적이 있냐는 ผู้ 거예요. รับใช้ในคริสตจักรนี้แล้วก็บอกว่าคุณเป็น 이 เจ้านายของ 바로 왕은 ฉัน 정확하게 자기를 요셉에게 인수인계를 하고 있더라고요. แต่ฟาโรห์ได้ให้กับโยเซฟนี้อย่างชัดเจ 예, น 오늘 말씀은 여기까지만 하도록 하고요. พระคำในวันนี้จะขอเท่านี้นะครับ 나머지 부분은 내일 새벽에 한 번 더 이야기를 하도록 하겠습니다. ในส่วนที่เหลือจะพูดในวันพรุ่งนี้ 제가 เช้านะครับ 기도하겠습니다. ผมจะขออธิษฐานครับ 살아계신 하나님 참 주님 앞에 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนครับ 계속되어지는 집회 속에 하나님이 함께 하시고 있음을 감사를 드립니다. ขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่ด้วยในงานอบรมครั้งนี้ 하나님께서 이 집회를 통해서 마음껏 하시고 싶은 일들을 행하시게 되길 바라고 ก็ขอพระองค์ทรงโปรดทำงานอย่างเต็มที่อย่างที่พระเจ้าต้อ 오늘 งการ 하루도 말씀으로 우리를 행복하게 해주시게 되기를 바랍니다. แล้วขอให้วันหนึ่งวันนี้เองก็ขอให้เรามีความสุข 어떤 ด้วยพระ 마음을 คำ 가지고 이 집회에 참석하든지 ไม่ว่าเราจะเข้าร่วมงานอบรมด้วยจิตใจแบบไหน 하나님께서 마음을 열어서 그 마음 속에 하나님 마음이 임하는 집회가 되도록 인도해 주시옵소서. แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดใจให้ได้มีพระเจ้าอยู่ 오늘 ในงานอบร 하루도 มด้วยเถิ 주께 ดครับ 부탁을 드립니다. ขอฝากวันนี้วันหนึ่งไว้กับพระองค์ครับ 예수님의 이름으로 기도드리옵나이다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน 감사합니다. ครับขอบคุณครับ